วัสดีครับปอมีน้องสู้กูสุกนกลับมาพอกับผมว่าหน่อยคือเก่าเหมือนเดิมทั้งสองอาหารการกินของเราครับกลับมาพอในที่กันมีเมนูแซ่บๆมาให้พี่น้องเบิ้งนะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้เฮากุ้งครับผมอบกุ้งอบเกลือนะครับผมอยู่ตลาดมาก็ได้ขึ้นอยากนะครับเดี๋ยวมาจัดน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องรสชาตินี่เผ็ดจี๊ดด้วยพี่น้องก็ได้ผักคอดกับแกงกับถั่วต้นหอมนะครับก็ผัดผักนี่เข่าครับผมเป็นแซ่บท้องนะครับเอาก่อนไปเบิ้งฝากไว้สักน้อยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะเอาว่าได้ใหญ่ห่างพี่น้องเริ่มกันเลยครับผมนี่การแก้ๆนะครับกุ้งไปเลยแกมันยากพี่น้องใส่เลยปักหาปักขนาดน้ำกันได้ไปหน่อยเด้อจับครับนี่
มันเป็นยังไงใจกินดีๆตัวไปหน่อย
พี่น้องพอดีครับยิ้มนะครับผมฝากจังหน่อยเด้อพี่น้องทั้งต่างประเทศทั้งไทยก็ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับผมเอามือนี้พอบอลายยายหางครับยิ้มเราพอแล้วครับไปเก็บเป็นยันนะครับขอลาพาจากพี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ